ต่อไปข้อ 26 ครับ ดูนะฮะ เมื่อได้ยินเสียงที่ระดับ 60 เดซิเบล และ 70 เดซิเบล พร้อมกัน ระดับเสียงรวมครับ เขาถามหาระดับเสียงรวมนะ จะได้ที่ได้ยินเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ น้องครับจับมันบวกกันไม่ได้นะ จะตอบ 130 เดซิเบลไม่ได้ 130 เดซิเบลเนี่ยดังมากเหมือนกับคอนเสิร์ตเพลงล็อกนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะ เวลาพี่สอนเด็กเนี่ยพี่จะบอกว่าตัว I เท่านั้นที่จะเปลี่ยนเป็นเดซิเบลได้นะฮะ ข้อนี้เราจะต้องแปลงเดซิเบลเป็นตัว I ก่อนความเข้มเสียงแล้วเดี๋ยวข้อนี้ I รวมครับความเข้มเสียงรวมนะฮะจะต้องเท่ากับ I จากเหตุการณ์1นะฮะบวกกับความเข้มเสียงจากเหตุการณ์2แล้วพอเราได้ I รวมปุ๊บเราเอาตัวนี้มาทำเป็นเดซิเบลเพราะฉะนั้นนะฮะขั้นตอนในการทำข้อนี้ของเรานั่นเองเข้าใจความหมายนะครับพี่เอาตัวนี้ทั้งหมดนะฮะไปวางไว้ด้านซ้ายมือพี่ลงมือทำก่อนเลยนะฮะขั้นที่1จากตัวนี้สูตรที่เราต้องใช้นะฮะเบต้าเท่ากับ10นะฮะที่คูณกับล็อกนะฮะ i ส่วน i 0นะฮะพี่จะใช้สูตรนี้ทั้ง2กรณีนะฮะพี่ลงมือทำเลยนะซ้ายมือคือ60ครับ60เท่ากับ10นะฮะล็อกนะฮะ i จากตัวที่1นะฮะหารด้วย10ยกกำลังลบ12น้องครับเราเจอหลายข้อแล้วนะฮะทำให้เร็วขึ้น0ตัด0ทิ้งกลายเป็นเลข6นะฮะตรงนี้เป็นล็อกฐาน10จำได้นะล็อกฐาน10ย้ายฐานตรงนี้ไปจิ้มมันขึ้นไปเป็นกำลังนะฮะ10ย้ายไปตรงนี้เป็นเลข6เมื่อกี้จะกลายเป็น10ยกกำลัง6เท่ากับตัวนี้ครับ i 1หารด้วย10กำลังลบ12นะฮะแล้วก็ย้าย10กำลังลบ12ขึ้นไปคูณครับเราจะได้ i เหตุการณ์1ครับนะฮะเท่ากับย้าย6รวมกับลบ12จะกลายเป็น10ยกกำลังลบ6ครับนะฮะวัตต์ต่อตารางเมตรนี่คือเหตุการณ์ที่1นะฮะและตัวที่2นะเหตุการณ์ที่2ของ70เดซิเบลทำเหมือนกันนะฮะพี่ขอมาเขียนตรงนี้เลยนะฮะใช้สูตรเดียวกัน70เดซิเบลนะฮะเท่ากับตัวนี้หน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะ copy มานะแต่มันจะเป็น i เหตุการณ์2เข้าใจความหมายนะพี่ทำเร็วนะครับเหตุการณ์2 0ตัด0ทิ้งจะกลายเป็นเลข7นะฮะย้าย10ขึ้นไปยกกำลังจะกลายเป็น10ยกกำลัง7นะฮะจะเท่ากับด้านขวามือเข้าใจนะเห็นไหมวันสอบก็ทำเร็วๆแบบนี้ย้าย10กำลังลบ12ขึ้นไปคูณครับ7บวกกับลบ12จะได้ i เหตุการณ์2เท่ากับ10ยกกำลังลบ5ครับวัตต์ต่อตารางเมตรนะฮะเราได้ i 1 i 2แล้วนะฮะต่อไปครับเราต้องเอามารวมกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะ i รวมครับนะฮะ i รวมน้องดูนะพี่จะรวมเร็วๆนี่คือ10ยกกำลังลบ6นะนี่คือ10ยกกำลังลบ5ตัวนี้มันมากกว่านะฮะถ้าน้องมองออกนะตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนมันเป็น10ที่คูณกับ10ยกกำลังลบ6ได้เข้าใจความหมายไหมคูณกันแล้วจะกลายเป็น10ยกกำลังลบ5หรือตัวนี้มันเป็น10เท่าของตัวนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเอา2ตัวนี้มารวมกัน2ตัวนี้มารวมกันมันจะกลายเป็น10ยกกำลังลบ6บวกกับนะฮะ10ที่คูณกับ10ยกกำลังลบ6 10ตัวเห็นไหม10ของตัวนี้กับ1ตัวนี้จึงรวมกันเป็น11คูณกับ10ยกกำลังลบ6นั่นเองนะนี่คือ i รวมนะแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นเดซิเบลตามขั้นตอนที่เราทำเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะฮะทำต่อเลยนะจากสูตรนี้นะฮะเราลงมาทำนะเดซิเบลที่เราต้องการครับจะเท่ากับ10ที่คูณกับล็อกนะฮะ i ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น11คูณกับ10ยกกำลังลบ6หารด้วย i 0ก็คือ10กำลังลบ12นั่นเอง2ตัวนี้เคลียร์กันก่อนได้10กำลัง6นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้องมองออกมันจะกลายเป็น10ที่คูณกับล็อกของ11คูณกับ10ยกกำลัง6ล็อกคูณกันคือล็อกบวกกันนะฮะดังนั้นนะฮะมันจะกลายเป็นพี่ทำต่อตรงนี้นะ10นะฮะวงเล็บมันจะกลายเป็นล็อก11ครับแล้วก็บวกกับน้องครับคิดเร็วๆครับมันเป็นล็อกของ10กำลัง6ตบ6มาคูณข้างหน้าจะกลายเป็นเลข6นั่นเอง6ล็อก10มันจะเหลือเท่านี้นะฮะย้าย6มาคูณข้างหน้าจะกลายเป็น60นะฮะ60นะฮะเข้าใจความหมายนะ60บวกกับ10ล็อก11นะฮะล็อก11คงต้องกดเครื่องคิดเลขครับนะฮะกดเครื่องคิดเลขเลยนะล็อก11นะฮะแล้วเดี๋ยวเราคูณ10เองก็ได้ครับไม่ยาก
นะฮะพี่กดเลยนะล็อก11ครับออกมาเท่ากับ 1.041 นะฮะ 1.04 ก็พอนะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นพี่ขอเขียนมาร์กไว้แบบนี้ว่าล็อก11ตัวเนี้ยนะฮะตัวนี้นะใช้ไฮไลท์ช่วยดีกว่าดูเข้าใจง่ายกว่านะฮะตัวนี้นะตัวเนี้ยเท่ากับ 1.04 คูณกับ10จะกลายเป็น 10.4 10.4 ไปบวกกับ60จะกลายเป็น 70.4 นั่นเองเห็นไหมนี่คือเดซิเบลรวมครับนะฮะเข้าใจความหมายนะเบต้ารวมนั่นเอง 70.4 ครับนะฮะนี่คือคำตอบข้อนี้เลยใครจะตอบ 70.41 ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะฮะความหมายเดียวกันนะฮะหรือจริงๆเนี่ยถ้าน้องมองออกนะ60เดซิเบลกับ70เดซิเบลเนี่ยรวมกันเนี่ยมันต้องเป็น70กว่าๆจำได้นะนี่ไงนะฮะสมเหตุสมผลกับคำตอบนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของข้อ26ครับเข้าใจนะต่อเลยนะครับนะฮะต่อไปข้อ27ครับนะฮะลงมือทำเร็วขึ้นนะครับเปิดลำโพง1ตัวที่ระยะห่างจากลำโพง100เมตรบอกระยะห่างมามีระดับเสียงเท่านี้นะฮะลำโพงมีกำลังเสียงเท่าไหร่เขาถามหาตัว P ครับดังนั้นกอไก่ก่อนนะวิธีการทำเราจะมีสูตรว่า I ครับเท่ากับ P ที่หารด้วยนะฮะเชิงระยะห่างจะเป็น4พายระยะห่างยกกำลัง2นะฮะนี่คือสูตรหลังจากนั้นข้อนี้รู้ R 4พายเป็นค่าคงที่เราไม่รู้ I แต่เราต้องการหา P เห็นไหมข้อกอไก่เพราะฉะนั้นเราต้องหา I ก่อนนะฮะในการหาตัว I ครับนะฮะการที่บอกเดซิเบลมาพี่ถึงบอกเด็กเสมอว่า I เท่านั้นที่เปลี่ยนเป็นเดซิเบลได้เพราะฉะนั้นเดซิเบลก็สามารถเปลี่ยนมาเป็น I ได้เช่นกันจากสูตรครับเบต้าเท่ากับ10ล็อกนะฮะ I ส่วนด้วย I 0แต่ I 0คือ10ยกกำลังลบ12นะฮะพี่แทนค่าลงไปนะฮะมันคือ50ตรงนี้คือ50เท่ากับ10ที่คูณกับล็อกนะฮะน้องดูนะตรงนี้เดี๋ยว0ตัด0ทิ้งนะฮะตรงนี้ขวามือยังเหมือนเดิมนะฮะจริงๆพี่อยากทำเร็วขึ้นนะน้องครับคิดเร็วๆนะตรงนี้มันฐาน10ย้าย10ขึ้นไปกลายเป็น10กำลัง5ย้ายตัวเนี้ยนะฮะย้าย10กำลังลบ12ขึ้นไปเคลียร์เพราะฉะนั้นเราจะได้ I เท่ากับ10ยกกำลังลบ7วัตต์ต่อตารางเมตรเห็นไหมพี่อยากให้น้องทำแบบนี้ได้มันจะเร็วมากนะฮะถ้าทำแบบนี้ได้มันจะเร็วมากนะและนะฮะพี่อยากจะเสริมน้องนะน้องครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราคิดถูกน้องฟังดีๆนะนี่คือทริคเล็กๆจากพี่นะฮะพี่อยากให้น้องเข้าใจโมเดลนี้น้องครับเชื่อไหมว่าจริงๆเราสามารถเปลี่ยนตัวที่พี่ไฮไลท์เนี่ยมาเป็นตัวนี้ได้เนี่ยภายใน1วินาทีถามว่าทำยังไงน้องดูนะทำได้กับเลขลงตัวเท่านั้นนะฮะน้องพี่ขอสอนว่า x บวก y เนี่ยเท่ากับ12ไม่สนใจบวกลบนะ x บวก y อะไรเอ่ยรวมกันได้12น้องดูนะครับตรงนี้มันคือเลข50ใช่ไหมเราสนใจแค่เลข5รวมกับอะไรได้12คำตอบคือ7ตรงนี้จะเป็นลบ7เห็นไหมนะฮะถ้าน้องจับหลักนี้ได้จะเร็วมากอะไรเอ่ยรวมกันได้12นะฮะเอาแค่เลขหน้า5ต้องรวมกับ7นะฮะจะได้12ตรงนี้จะเป็น10กำลังลบ7ลองดูนะลองกลับไปข้อที่แล้วดูนะครับน้องดูนะครับข้อนี้นะฮะเมื่อกี้พี่สอนไปแล้วน้องดูนะ60เดซิเบลสนใจแค่เลข6ครับ6รวมกับอะไรได้12คำตอบคือ6เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น10กำลังลบ6เห็นไหมเลขตรงนี้กับเลขตรงนี้ต้องรวมกันได้12นี่เหมือนกันลองดูนะครับ7รวมกับอะไรได้12ครับเลข5ตรงนี้จะกลายเป็น10กำลังลบ5เห็นไหมถ้าน้องทำตรงนี้ได้จะเร็วมากนะฮะเข้าใจความหมายนะฮะเพราะฉะนั้นกลับมาที่ตรงนี้นะฮะ5รวมกับ7จะได้12ตรงนี้จะเป็น10กำลังลบ7เห็นไหมแล้วก็เอา10กำลังลบ7มาตรงนี้ต่อนะฮะเพราะฉะนั้นกอไก่ครับข้อกอไก่นะพี่ทำเลยนะ I คือ10กำลังลบ7ละนะฮะเท่ากับ P เราไม่ทราบครับที่หารด้วย4พายครับแล้วก็ R ครับห่าง100เมตร100ยกกำลัง2คิดเลขเร็วๆครับ100ยกกำลัง2มี0 4ตัว4ตัวไปเคลียร์กับตัวนี้เห็นไหมมันจะหายไป4ตัวเหลือ-3เพราะฉะนั้น P ข้อนี้จะเท่ากับ4พายครับนะฮะ4พายที่คูณกับ10ยกกำลัง-3นั่นเองในหน่วยวัตต์ครับนะฮะนี่คือคำตอบ
นะฮะนี่คือคำตอบของข้อ27นั่นเองนะฮะกอไก่นะกอไก่คำตอบแรกฟุบขอมาวันตรงนี้นะฮะต่อมานะฮะเขาบอกว่าถ้าเปิดอันนี้คือลำโพงกี่ตัวนะตัวเดียวใช่ไหมลำโพงตัวเดียวถ้าลำโพง10ตัวระดับเสียงที่ตำแหน่งเดียวกันจะเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะฮะเราจะมีสูตรว่าอะไรครับถ้าเป็นเทียบ2เหตุการณ์แล้วมันเปลี่ยนตัวนี้เดซิเบลเหตุการณ์2ลบกับเดซิเบลเหตุการณ์1จะเท่ากับ10ล็อกนะฮะน้องครับจริงๆต้องเป็น i 2ส่วน i 1จำได้นะแต่ข้อนี้เปลี่ยนเป็นลำโพงหลายตัวเป็น p 2ส่วน p 1ครับกำลังเสียงเปลี่ยนนั่นเองนะฮะน้องดูนะเหตุการณ์แรกเมื่อกี้เหตุการณ์แรกเนี่ย50เดซิเบลตัวเนี้ยคือ50เหตุการณ์หลังเรายังไม่ทราบว่ากี่เดซิเบลเห็นไหมเหตุการณ์หลังเหตุการณ์แรกคือ50เท่ากับ10ล็อกครับ p 2คือ10ตัวใครจะเขียน10 p ก็ได้แล้วก็ p 1คือตัวเดียวก็คือ p ตัดทิ้งมันจะได้ล็อก10ล็อก10มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นตรงเนี้ยเราจะได้หน้าตาแบบนี้เลยขวามือเนี่ยเราหามาแล้วว่าตัวเนี้ยได้เท่ากับ1เราเลยจะได้เดซิเบล2เห็นไหมเบต้า2ลบ50เท่ากับ10ย้าย50มาบวกครับตรงนี้จึงเท่ากับ60นั่นเองนะฮะนี่คือคำตอบในข้อขอไข่ครับนะฮะเห็นไหมทำทีละขั้นไม่ยากนะฮะอันนี้ของกอไก่นะฮะจริงๆก็เป็นตามที่พี่เคยสอนน้องไปไงฮะมาเพิ่ม10ตัวมันจะเพิ่มขึ้นอีก10เดซิเบลเห็นไหมนั่นเองนะฮะจะกลายเป็น60ต่อไปครับต่อไปข้อคอควายนะถ้าผู้ฟังครับเดินห่างออกจนกระทั่งห่างจากลำโพงเป็นระยะ 1,000 เมตรตรงเนี้ยความหมายของโจทย์ก็คือทั้งลำโพง10ตัวด้วยนะลำโพง10ตัวนะครับมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันนะคอควายต่อจากขอไข่เป็นลำโพง10ตัวนะแล้วก็ห่าง 1,000 เมตรด้วยระดับเสียงที่ได้ยินจะมีค่าเท่าไหร่ดังนั้นนะฮะพี่เฉลยเลยนะข้อนี้นะฮะเราจะใช้สูตรนี้ฟังดีๆนะหน้าตาตรงนี้จะคล้ายๆเดิมนะฮะคล้ายๆเดิมนะฮะจำได้นะจริงๆน้องครับพี่อธิบายก่อนนะตัวนี้ต้องเป็น i 2ส่วน i 1จริงๆต้องเป็น i 2ส่วนด้วย i 1แต่ว่า i เนี่ยมันเท่ากับอะไร p ที่หารด้วย4 พายระยะห่างยกกำลัง2ดังนั้นพี่เลยขอเคลียร์ตรงนี้ว่ามันเป็นตัวนี้เลยแล้วกันมันจะกลายเป็นนะฮะฟังดีๆนะพี่จะขีดตรงนี้ยาวมันจะเป็น p เหตุการณ์2ที่หารด้วยนะฮะ4 พายระยะห่างเหตุการณ์2ยกกำลัง2หารด้วยข้อนี้มันเปลี่ยนทั้งตัว p เห็นไหมทั้ง10ตัวทั้งระยะห่างเปลี่ยนมันจะกลายเป็น p 1ที่หารด้วยนะฮะ4 พายนะฮะ r 1ยกกำลัง2แล้วสิ่งที่ตัดกันได้เนี่ย4 พายตัด4 พายได้น้องคิดตามพี่นะคิดตามพี่จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะเหตุการณ์หลังเนี่ย10ตัวแทนตัวนี้เป็นเลข10แทนตัวนี้เป็นเลข1เห็นไหมมันตัดกันได้10เท่าและดูดีๆครับเหตุการณ์แรกคือ100เมตรนะฮะเหตุการณ์หลังคือ1,000เมตรตัวเนี้ยนะฮะเหตุการณ์1เนี่ยคือ100อันนี้1,100ตัดกับ 1,000 ได้10แต่พอมันยกกำลัง2เนี่ยมันจะต่างกัน100เท่าเข้าใจความหมายนะตัวเนี้ยตัดตัวเนี้ยได้100เท่าเข้าใจความหมายนะฮะข้อนี้เหตุการณ์คอควายเนี่ยมันดังขึ้นเพราะ p มันเยอะขึ้นแต่มันไปไกลขึ้นมันเลยมีทั้งเบาลงด้วยดังนั้นมันจึงกลายเป็นตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะเหลือเนี่ยเห็นไหมตัดได้10เท่าตัวนี้ตัดตัวนี้ได้100เท่าเพราะมันมียกกำลัง2นะสูตรตัวนี้จึงตัด0ทิ้งนะฮะดังนั้นมันจึงต่างกันตรงนี้มันจึงเท่ากับ1ส่วน10สรุปครับตรงนี้มันจะกลายเป็น10ล็อก1ส่วน10นั่นเองนะฮะเข้าใจความหมายนะพี่เขียนนี้จะได้เข้าใจง่ายๆแล้วล็อกของ1ส่วน10มันคือ10ยกกำลังลบ1ย้ายลบ1มาคูณ10ข้างหน้าจะกลายเป็นลบ10นั่นเองเห็นไหมนะฮะเข้าใจนะดังนั้นสุดท้ายครับมันจึงได้ตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะตัวเนี้ยนะฮะแต่ตรงนี้ต้องกลายเป็นลบ10ตามที่พี่บอกเมื่อกี้ตัวนี้คิดออกมาได้1ส่วน10 1ส่วน10คือ10ยกกำลังลบ1ตกลบ1มาคูณตัวนี้ลบ10หายไปจึงกลายเป็นลบ10และเหตุการณ์แรกเนี่ยมันดัง50เดซิเบลเห็นไหมมันคือ50
ย้าย50มาบวกครับเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์หลังในข้อนี้จึงในข้อคอควายนะคอควายครับนะฮะจึงย้ายมาบวกครับจึงกลายเป็นเท่าไหร่จึงกลายเป็น40เดซิเบลนั่นเองนะฮะหรือมันเบาลงครับเพราะมันไปไกลขึ้นนั่นเองนะฮะคำตอบข้อคอควายครับนะฮะก็เลยตอบว่านะฮะ40เดซิเบลนะฮะมันอาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่มันไม่ได้ยากนะคิดทีละขั้นและวันสอบพี่อยากให้น้องเนี่ยจับหลักตัวนี้ให้ได้นะฮะจะได้ง่าย27เคลียร์นะครับต่อไปข้อ28ครับนะฮะข้อนี้เดี๋ยวขอแก้โจทย์นิดนึงนะน้องแก้ครับแก้ตรงนี้เป็น i2 ครับนะฮะตรงนี้เป็น i2 นะ i2 นะฮะเดี๋ยวพี่จะบอกเหตุผลว่าทำไมสำหรับแหล่งกำเนิดเสียงเดียวกันน้องไฮไลท์ไว้หน่อยถ้าเจอโจทย์ที่ว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงเดียวกันนะฮะตัวเดียวกันเลยค่า p จะเท่ากันเพราะเป็นตัวเดียวกันนะที่ตำแหน่ง1ครับความเข้มเสียงเป็น i1 ที่ตำแหน่ง2ครับมีความเข้มเสียงเป็น i2 นะมันจะเป็น i1 ไม่ได้ถ้า i1 เหมือนกันนะฮะมันจะเท่ากันนะฮะข้อนี้แก้ตรงนี้เป็น i2 หน่อยจงแสดงว่าตำแหน่งทั้ง2มีระดับเสียงต่างกันเท่านี้นะฮะน้องครับจริงๆตรงเนี้ยมันจะเท่ากับสูตรตัวนี้อยู่แล้วที่พี่บอกไงว่ามันต่างกันเดลต้าเดซิเบลหรือที่พี่เขียนว่าเดซิเบล2ลบกับเดซิเบล1อ่ะจำได้ไหมนะฮะ2ตัวนี้มันเท่ากันนะจะเท่ากับ10ล็อกที่พี่สอนสูตรน้องว่ามันจะเท่ากับ i2 จำได้นะที่หารด้วย i1 ให้เราพิสูจน์ว่ามันกลายเป็นตัวนี้ดังนั้นมันจะเป็นตัวนี้จริงไหมมาดูกันครับนะฮะเพราะฉะนั้นเดซิเบลแต่ละตัวนะฮะเบต้าแต่ละตัวจะเท่า10ล็อกฟังดีๆนะมันเป็น i ของตัวมันหารด้วย i0 คือ10ยกกำลังลบ12อ่ะนี่คือสูตรก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นน้องครับพี่ขอ copy มานะข้อนี้มันมี2ค่าเพราะฉะนั้นของเหตุการณ์1ต้องเป็น i1 ต่อไปครับพี่ขอ copy มาวางคราวนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงครับเป็นของเหตุการณ์2บ้างเป็นเบต้า2ตัวนี้เป็น i2 เห็นไหมเรามี2ตัวนี้นะฮะจะเอามาเทียบกัน2ตัวนี้เมื่อเอามาเทียบกันมันจะได้ตามสูตรนี้จริงไหมนะฮะมันจะได้ตามสูตรนี้จริงไหมพี่จึงจับ2อันลบกันโดยที่เอาอันล่างลบอันบนมันจะกลายเป็นตามตัวนี้พอดีเห็นไหมเอาล่างลบบนเพราะฉะนั้นถ้าพี่เอาล่างลบบนมันจะได้เลยครับเดซิเบล2ลบกับนะฮะเดซิเบล1เห็นไหมลบกันถ้าจับล่างลบบนก็ต้องได้ตัวล่างครับนะฮะที่ลบกับนะฮะข้างบนนั่นเองเข้าใจความหมายนะพี่ใช้เทคโนโลยีช่วยมันจะได้เข้าใจง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นลบกันมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะฮะพอมันลบกันน้องดูนะเนี่ยล็อกหารกันคือล็อกลบกันเพราะฉะนั้นขวามือครับดูนะตรงเนี้ยเลข10ไม่ต้องไปยุ่งมันครับมันจะกลายเป็น10วงเล็บดูนะกลายเป็นล็อก i2 นี่มันหารกันเลยเป็นล็อกลบกันถ้าล็อกคูณกันคือล็อกบวกกันนะฮะจะเป็นลบกับล็อก i0 เห็นไหมตัวนี้ลบกันแล้วก็ลบกับ10ล็อกจริงๆตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะวงเล็บจะเป็น i1 แล้วก็ล็อกหารกันก็คือลบกันลบกับล็อกนะฮะที่ไม่พอนะขออนุญาตเลื่อนหน่อยนะฮะขออนุญาตเลื่อนมาวางตรงนี้ก็ได้นะฮะล็อกแล้วก็ตรงนี้เป็น i0 น้องดูนะถ้าพี่ปลดวงเล็บนะตรงเนี้ยนะฮะปลดวงเล็บลบเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นบวกเข้าใจนะลบเข้าไปเจอลบจะกลายเป็นบวกพอมันบวกกันเนี่ยเห็นไหมบวกกันลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งมันจะหายไปเข้าใจความหมายนะดังนั้นมันจึงเหลือแค่อะไรครับ10วงเล็บดึง10ออกนะกลายเป็นล็อกของ i2 ลบกับล็อก i1 เห็นไหมแล้วล็อกลบกันคือล็อกหารกันนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อหารกันมันจึงกลายเป็น10ล็อก i2 ที่หารกับ i1 นั่นเองนะฮะนี่คือคำตอบนี่ไงนะฮะก็คือนะฮะ2อันต่างกันจะใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือข้อ28นะฮะเป็นการพิสูจน์สูตรครับนะฮะแต่ถ้าใครจำได้ก็จะดีมากๆนะฮะโอเค28เคลียร์นะฮะต่อไปข้อ29ครับตำแหน่ง1มีความเข้มเสียง
เป็น40เท่าของความเข้มเสียงอีกตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งทั้งสองมีระดับเสียงต่างกันกี่เดซิเบลเหมือนเดิมเลยนะฮะเดซิเบล2ลบกับเดซิเบล1หรือใครจะเขียนตรงนี้เป็นเดลต้าเดซิเบลก็ได้ความหมายเดียวกันนะฮะความหมายเดียวกันนะฮะอันไหนก็ได้นะอันนี้เท่ากับครับต่างกันก็คือลบกันนะฮะจะมีสูตรว่าอะไรครับจำได้ไหม10ล็อกเกี่ยวข้องกับความเข้มเสียงจึงต้องเป็นถ้าเป็นเดซิเบล2ขึ้นก่อนเห็นไหมเบต้า2ขึ้นก่อนตรงนี้จะเป็น i 2ที่หารกับ i 1นะฮะนี่คือสูตรเห็นไหมเพราะฉะนั้นพิสูจน์จากข้อที่แล้วมาได้ใช้เลยต่างกันเท่าไหร่ต่างกันเท่านี้เลยครับดังนั้นข้อนี้ต่างกันเท่าไหร่เราก็แทนเข้าไปในสูตรนี้เลยข้อนี้ง่ายนะฮะตรงนี้มันจึงกลายเป็นหน้าตาเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมแต่เขาบอกว่าต่างกันกี่เท่านะ40เท่าน้องก็แทนตัวหนึ่งเป็นฟังดีๆนะให้ตัวหนึ่งเป็น i ธรรมดาเหตุการณ์1เป็น i ธรรมดาเหตุการณ์2เป็น40 i ก็ได้ครับเห็นไหมหรือถ้าใครมองออกจะไม่เขียน i จะตัดทิ้งตั้งแต่ต้นก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าตอบนะครับต่างกันเท่ากับ10ล็อก40นะฮะแต่ถ้าสมมติอยากคิดเลขว่าเท่าไหร่เราก็คิดเลยครับล็อก40ครับหน้าที่ต่อไปคือหาล็อก40ล็อก40มองออกไหมล็อก40ตัวนี้ก็คือ4คูณ10นั่นเองมันจะง่ายนะฮะวงเล็บมันจะกลายเป็นล็อกเห็นไหมล็อกคูณกันคือล็อกบวกกันล็อก4บวกล็อก10นั่นเองนะฮะล็อก10มีค่าเท่ากับ1จำได้นะล็อก10เท่ากับ1นะฮะย้าย1ออกไปคูณ10ข้างนอกก่อนก็ได้จะกลายเป็น10เอา10คูณเข้าจะกลายเป็น10ที่คูณกับล็อก4ล็อก4คือล็อกของ2กำลัง2ตบ2มาคูณข้างหน้ากลายเป็น10บวกกับ20ที่คูณกับล็อก2และเหมือนพี่เคยสอนไปแล้วล็อก2เท่ากับเท่าไหร่นะ0.3010 ครับนะฮะจริงๆมันมีต่อนะแต่เราประมาณเท่านี้นะฮะล็อก2เท่ากับ 0.3010 คูณ20ครับจะได้เท่าไหร่ครับ 6.020 นั่นเองจะกลายเป็น10บวกกับ 6.020 นะฮะบวกกันจึงเท่ากับ 16.020 ครับเพราะฉะนั้นข้อ29นะฮะเขาถามว่านะฮะต่างกันเท่าไหร่นะฮะใช่ไหมระดับเสียงดังต่างกันเท่าไหร่เราไม่รู้ว่าอันนึงเท่าไหร่อันนึงเท่าไหร่ไม่รู้แต่2อันน่ะต่างกัน40เท่าซึ่งจะต่างกันนะฮะเท่ากับเท่านี้เดซิเบลแน่นอนเห็นไหมตอบ16ก็ได้ครับจะได้ง่ายๆนะฮะโอเคนะฮะอย่าลืมกลับไปทวนสูตรอีกทีหนึ่งน้องต้องแม่นนะทั้งสูตรเดซิเบลธรรมดาเนี่ยเห็นไหมเบต้าธรรมดาก็หาเป็นสูตรผลต่างของเดซิเบลก็หาเป็นหรือแม้แต่ถ้าเขาเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่มีการเปลี่ยนตัว P เปลี่ยนระยะห่างนะฮะเราก็เอาสูตรมาเชื่อมกันได้นั่นเองโอเคนะฮะข้อ29เคลียร์นะครับ